สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังรับชมและรับฟังเราผ่านรายการคุยกันที่ชานเรือนทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยพบกับดิฉันจรูนศรีชินสารป้าจิ๋มนะคะซึ่งเราออกอากาศผ่านหลายช่องทางแรกก็คือระบบ FM 99.5 เมกะเฮิรตซ์ระบบ AM 1,521 กิโลเฮิรตซ์ Facebook Fanpage สถานีวิทยุกระจายเสียง 919นอกจากนี้ยังสามารถรับชมในรูปแบบของทีวีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของทางสถานีก็สามารถที่จะกดติดตามและรับชมรับฟังเราได้นะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการกินยาแก้ปวดหลายชนิดพร้อมกันนะคะเสี่ยงเกิดอันตรายเราควรจะทำอย่างไรดีค่ะยาบรรเทาอาการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะก็คือยาที่สามารถใช้ลดอาการปวดบวมอักเสบได้ซึ่งยาในกลุ่มนี้มีหลายตัวยาโดยยาที่มักพบเจอกันบ่อยๆก็อย่างเช่นไอบูโพเฟนไดโคฟินเนกนาพ็อกเซนเนื่องจากยาในกลุ่มเอฟเซดจัดเป็นยาอันตรายแล้วก็มีผลข้างเคียงสูงด้วยนะคะเช่นก็จะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารความดันโลหิตสูงบวมน้ำมีจ้ำเลือดแผลหายช้าเกิดผลเสียต่อไตด้วยนะคะจึงควรใช้ยาเฉพาะเมื่อมีอาการปวดเท่านั้นค่ะเราจึงแนะนำให้กินยาในขนาดที่ต่ำที่สุดก่อนนะคะแล้วก็กินหลังอาหารทันทีพร้อมดื่มน้ำตามมากๆเมื่อไม่มีอาการปวดแล้วก็ควรหยุดใช้และไม่ควรใช้ยานี้ต่อเนื่องเกิน2 สัปดาห์นะคะจะเห็นได้ว่ายาในกลุ่มนี้มีผลข้างเคียงหลายอย่างดังนั้นหากกินยาในกลุ่มนี้พร้อมกันหลายชนิดเช่นกินยาไอบูโพเฟนร่วมกับยาไดโคฟินเนกก็จะทำให้ร่างกายเราได้รับยาเอนเซดซ้ำซ้อนมากกว่า1ชนิดซึ่งจะทำให้เกิดผลข้างเคียงในการใช้ยาที่มากขึ้นด้วยค่ะจนเกิดอันตรายต่อร่างกายเช่นอาจจะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารซึ่งบางรายอาจมีภาวะเลือดออกในกระเพาะอาหารได้ค่ะดังนั้นการใช้ยาต้องอยู่ในภายใต้การดูแลของแพทย์หรือเภสัชกรเท่านั้นและไม่ควรหาซื้อยามาใช้เองนะคะขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะขอพักสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับช่วงที่2ของรายการค่ะ